หน้าต่างรับแขกสัญญาณอันนี้มันห้องนอนรับแขกใช่ไหมมาตราห้องนอนแขก2ห้องนอนแขก1เช็คก่อนผ่านแปลว่าต้องเป็นตัว1ใช่ไหมอันนี้ไม่ขึ้นชื่อ Wi-Fi นี่ลองเปิดดูว่ามันมีการตอบสนองไหมเพราะว่ามีตอบสนองอุปกรณ์ device information ไม่ขึ้นชื่อ Wi-Fi ว่าจะ Wi-Fi ตัวไหนอยู่ใช่สัญญาณตรงนี้กระพริบเลยตรงนี้จริงด้วยหลุดเลยอาจจะจับ Wi-Fi ไม่ได้หรือหลุดไปมีปัญหาที่เราเจอนะครับเดี๋ยวจะได้แก้ไข Wi-Fi บางตัวแอดไปแล้วแต่ว่าหลุดไปไม่สามารถจับ Wi-Fi ได้ชื่ออุปกรณ์ในแอปมีอยู่แต่ว่าตรวจสอบแล้วไม่ได้จับ Wi-Fi ตัวไหนเลยจริงด้วยทำให้ไม่แจ้งเตือนถูกต้องไหมใช่ครับเดี๋ยวช่างแบงค์เราจะแก้ไขนะครับเดี๋ยวแอดใหม่ที่แอดก็กดปุ่มรีเซ็ตค้างไว้6วินาทีอันนี้ทีโหมดต้องอีกรอบจนกว่าไฟสีแดงจะกระพริบเนาะกระพริบรัวพอกระพริบแล้วก็กดบวกเลือกที่เซนเซอร์ใส่รหัส Wi-Fi ก่อนเปลี่ยน Wi-Fi ชั้น2กันครับจับ Wi-Fi ที่เราต้องการก่อนโอเคเชื่อมต่อแล้วก็ใส่รหัสแล้วก็กดเชื่อมต่อก็รอประมาณ10 วิเดี๋ยวอุปกรณ์ก็จะเชื่อมต่อ Wi-Fi อัตโนมัติไปนี่จับเจอครับมาเจอแล้วก็เปลี่ยนชื่อ Wi-Fi ได้เลยเปลี่ยนชื่ออุปกรณ์ได้เลยเช็คว่าจำ Wi-Fi ตัวไหนเนาะ Device information ไม่ได้จริงตัวนี้ถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวให้วิวเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยเนาะเปลี่ยนตัวใหม่ครับครับผมเดี๋ยวไปเอาของมาเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนครับ